ครับผมกลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งเมื่อคลิปที่แล้วเราได้รีวิวอะไรไปนะกระเป๋าแล้วเราบอกเลยว่าเราจะมาดูกู้ภัยที่เนี่ยมีกระเป๋าแบบนี้ไม่ได้ ถูกต้องมีจักรยานด้วย แท้จะได้ไป ไม่ใช่แล้วนะฮะเราจะมาดูยานพาหนะรถคู่ใจนะครับของพี่เติ้ลกันเนาะ ใช่ครับ ของเครื่องที่เร็วอย่างเราเนี่ย ยังไม่รีบครับค่อยๆพูดไปครับ ใช่ดูที่ว่าเราจะมีอะไรบ้างก่อนอื่นเลยนะครับ เฮ้ยเราไม่ รถคันนี้ครับไม่ธรรมดาจริงๆครับผมเราก็จะมาดูไฟดวงนี้ ดูนี่ฮะ ไม่ธรรมดาจริง ไม่ธรรมดา นะครับ ก็ไม่รูฮอนต่อฮอนต่อเสร็จปุ๊บโอเคครับ ก็กระจกรถพัดได้ เขาใส่มานานแล้วเนี่ย พี่เต้นนะ นี่ครับพี่เต้นครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เต้นสวัสดีครับผม สวัสดีครับ หลังๆคนสั่งแก๊ปใครสั่งแก๊ปมานะฮะ นี่เลยที่เห็นเนี่ยเห็นไหมเห็นมุมขับรถเนี่ยนะ นี่คันนี้เลย แบบนี่เลยพี่เต้ นี่ น นะครับสีน้ำเงินเรานะที่ปาดไปปาดมานะ What the fuck จะด่าคันนี้นะฮะ ใช่ฮะคันนี้เลยฮะ นะฮะนี่คือรถของพี่เต้นเลยถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับใช่ครับ คือทุกอย่างนี่คือเงินพี่เต้นหมดเลย ใช่อันนี้ เงินเมียด้วยแล้วราคานี่บอกได้ไหมพี่แต่ละชิ้นเนี่ย เดี๋ยวไล่ไปดีกว่า จะไล่ไปดีกว่าไม่ไล่ราคาไล่พวกมึงอะ ไม่ใช่นะเอาราคาจริงๆนะไม่เอาราคาบอกเมียนะราคาจริงๆเลย เอาเป็นราคาประมาณ เป็น ประมาณ ของมือหนึ่งในช่วงนี้นะ ปี 2019 ไปงั้นขอเป็นกลม เป็นผม ๆกลมๆนะฮะมาเริ่มจากนี้เลยพี่เติ้ล เดี๋ยวขอเป็นที่ติดตัวก่อน อ๋อ โอเค นึกว่าจะมีอะไรนอกจากเบาหวานที่ติดตัวพี่แล้วพี่ก็อยู่ไม่ได้เป็นนะโอเคมาอุปกรณ์ติดตัวมีอะไรบ้างพี่มาเลย อย่างแรกเลยก็คือกระเป๋าก ระเป๋านี่ที่เรา รีวิวไป แล้ว รีวิวไปคลิปไปแล้วกระเป๋า หนึ่งใบ หนึ่งใบ ครับเอาออกก่อนแม่งหนักที่ผ่าย กระเป๋าหนึ่งใบวางไว้มากระเป๋าหนึ่งใบ หันแม่งมา สวยหล่นนะพี่ กระเป๋าเสร็จปุ๊บหมวกกันน็อกนะครับหมวกกันน็อกก็ธรรมดานี่แหละพิเศษของเราก็คืออาสาจมูกแดงใช่ไหมครับทุกคนเราได้ดูคลิปใช่ไหมครับก็จะมีกล้องนี่ครับ นะ อ๋อนี่มันจากตัวนี้เลยใช่ไหม กล้องติดหมวกตัวนี้นะครับโปโปเจ็ดแบ็คนะครับราคาตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 11,000 บาท 11,000นะฮะ 14,300ใช่นะครับ 14,300 บาท แต่ถ้าบอกเมียมาก ลมๆ 14,000 บาทกลม ไอ้เอาราคาบอกเมีย ๆราคาบอกเมีย มือสองเพื่อนให้มา อะไรประมาณนี้นะ โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นกล้องที่เราใช้ถ่ายทำคลิปไว้ลงช่องนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปอุปกรณ์ติดหัวก็คือตัวนี้หูฟังบลูทูธครับยี่ห้อเซน่ารุ่น 30K นะครับ ตัวหนึ่งอยู่ประมาณ 14,000 นะครับ 14,000 รุ่นนี้นะ14,000นะครับเป็นหูฟังบลูทูธที่มันมีความพิเศษเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่ามันพิเศษยังไงนะครับแล้วก็ต่อไป มันพิเศษแบบว่าเราไปสั่งเกี๊ยวน้ำแล้วเราจะได้2ถุงแฮ่ ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้คีบถุง
ถุงมือกู้ภัยนะครับวันนี้ไม่ได้เอามานะครับ ลืม ลืมเราก็ติดไว้ตรงนี้ ลืมอยู่บ้านเมียน้อยนะ ไม่มีรักเดียวใจเดียวใจเดียว คนเดียว บอกมา เฮ้ยเมียพี่เราเล่นนางนางแบบที่เห็นถ่ายไปมีบ้างไหม งานคืองานครับ นี่อะไรเนี่ยครับไม่เหมือน แล้วถ้าหลังจากงานอ่ะ ก็คือแฟนที่บ้านครับ โอ้โหรักครอบครัวนี้มีไปเรื่อยโอ้ยมาต่อ ตัวต่อไปก็คืออยู่ที่เอวนะครับ ก็จะมีนี่ ทีเล็ก เป็นไฟ ไม่ใช่ ฉาย ไม่ใช่ รีบฉายนะครับ ยี่ห้อโอไลท์นะครับ โอไลท์ โอไลท์นะครับราคาอยู่ประมาณ 2,900นะครับ นี่ครับ อันนี้ แค่ไฟฉายนะครับ 2,900นั่นแหละคือเลข2,900นะครับ เดี๋ยวบอกเมียว่า 290 ครับ ใช่ครับผม ต่อไป นี่ ตัวนี้นี่ก็ไฟ ทีเล็ก ใช้งาน ใช่ไหม ครับ ใช่แรปเตอร์ อ๋อแรปเตอร์เจ้า เป็น ที กัน เล็ก ไก่แรปเตอร์นะครับยี่ห้อเลตเทอร์แมนรุ่นแรปเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับความพิเศษของมันก็คือพับได้เหน็บเอวง่ายสะดวกสบายนะครับกันไกรเนี่ยคมมากนะครับ อืม ตัวนี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีเซนติเมตรบอกเห็นไหมเหมือนกันเอาไว้แบบเห็นไหมครับเห็นไหมเอาไว้วัดบาดแผลเหมือนกันเนี่ยเอาทาบหน้าเงี้ยเอาใกล้ๆใกล้ๆลูกตาเงี้ย นี่เข้าตาแล้วพี่ แล้วก็ฟันเนี่ยมันจะเป็นฟันแบบว่าใบเลื่อย เหล็กเนาะ นิดนึงคมๆหน่อยนะครับ คมจริงผมดู ค แล้ ม ว จริงความพิเศษของมันคือคมนะครับพับเก็บง่ายแล้วก็อย่างต่อไปนะครับคือสามารถตัดแหวนได้ แหวน ลองซูมมาใกล้ๆเราจะเห็นตรงนี้นะครับ ถ้าน้องๆได้ดูคลิปของพี่เนาะคลิปตัดแหวนตัวนี้เลยนะครับนี่ดู เขาลองแหวนปุ๊บกดชึกเรียบร้อยครับ นิ้ว กั ครับ ไกลหัก ตัดแหวนได้ครับ แต่ตัดใจจากเธอไม่ได้สัก แหว ที นได้เฉพาะยี่ห้อนี้ครับตัดได้เฉพาะเงินกับทองเท่านั้นนะครับถ้าจะเป็นสแตนเลสเนี่ยอาจจะทำให้มันบิดได้นะตัวต่อไปแต่อันนี้ตัดไปแล้วนะสแตนเลสใช่ไหม เดี๋ยวก็พังครับ แต่ก็ตัดได้ครับ แต่ก็ตัดได้มันอยู่ที่ความหนาด้วย สแตนเลสบางครับตัดได้ ตัวต่อไปคือนี่ เฮ้ย อันนี้ครับ ที่เปิดฝาแป๊บซี่ ถูกต้อง เฮ้ย แฮ่ ไป ไม่ใช่ครับ มันคือที่ตัดสายเบลต์นะครับกระชากนี้เลยปุ๊บขาดกระตุยแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ถูกต้องไม่เหลือแน่นอนนะ อีกอย่างหนึ่งนี่ครับเห็นไหมครับ ตุ่ม เฮ้ยนี่ว่าสิว เห็นไหมตุ่ม เขาไม่ทำอะไรครับพี่เติ้ลตุ่มๆนี่ เห็นไหมครับอันนี้นะครับเอาไว้นี่ครับ ไม่ใช่โบ๊ะเข้าก ระจกรถนะค ก รั ระ บ จก เวลาเรา อ๋อ ตัวนี้นะครับกระจกโป๊ะแตกเหมือนกันครับ มือแตกใช่ไหมครับ ถูกต้อง ต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับไม่ ก่ งั้ อน นจะทุบก็หาสันหา อ๋อ โอเคต่อไป หมดหรือยัง ได้ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นยูนิฟอร์มที่ผมใช้ประจำครับก็จะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะใครเห็นก็จะรู้แหละ ใช่ชีเสื้อเอ้ยอันนี้เนี่ยว่าที่กู้ภัยที่พกถุงยางในเสื้อตัวนี้ ใช่คลิปที่แล้วที่ใครเคยดู เป็น อ่ะ วิทยุครับ วิทยุ อุปกรณ์สื่อสาร เดี๋ยวก่อนดินี่ราคายังไม่ได้บอกเลย 2,790 ตีไป 2,800 2,800ครับ บอกเมียว่า 280 ทองใส่อย่างนี้นะเห็นไหมต่อไปเป็นวิทยุนะครับยี่ห้อโมโตโรล่านะครับ XIR P อะไรวะจำรุ่นไม่ได้เดี๋ยวดูมา8668 อย่างนี้ก็ได้นี่ยืมเขามาปะเนี่ย ไม่ได้ยิน ยืมเพื่อนมาเพื่อนตายแล้ว ใช่ ก็รุ่นนี้ความพิเศษของมันคือเป็นรุ่นที่เป็นดิจิตอลด้วยแล้วนาล็อกในตัวนะครับ อ๋อ แล้วก็สามารถตั้งช่องที่หน้าเครื่องได้นะครับตั้งสแกนที่หน้าเครื่องได้เลยนะครับของ Motorola ส่วนใหญ่จะหายากนะครับที่ทำได้แบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ Motherland อย่างเรานะครับคือบลูทูธครับสำคัญมาก โอ้ เวลาเราวิ่งเหตุนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีบลูทูธเนี่ยผมวิ่งเถอะ ฟังอะไรไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ยิน นะครับ ไม่ได้ยิน นี่คือปัญหาส่วนใหญ่ที่เราเจอกันนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ เราสามารถได้ยินทุกอย่างที่ศูนย์แจ้งว่าผู้ป่วยเป็นถึงขั้นไหนแล้ว หรือว่าเขาแจ้งยกเลิกแล้วเนี่ยเราตัวนี้นะครับสำคัญ ข้างๆห้องก็ได้ยินครับ สำคัญมาก และ และ แล้วก็สะดวกสบายเวลาเราขับรถ เนี่ยครับที่บอกเราก็มาใช้ อ๋อใช้กับบลูทูธ เราก็จะใส่หมวกแล้วก็จะได้ยินทุกอย่างที่เขาพูดในวิทยุเนี่ยลองฟังนะครับ
นะเสียงออกมาจากหูฟังได้เลยนะครับเราก็จะได้ยินชัด ธรรมดานะครับน้อง ราคา เท่าไหร่ครับ ตอนนี้นะ ก่อนเลขกลม ประมาณ22,000 บาท 22,000 2,000 บาท แล้วก็ไอ้นี่อีกประมาณ 3,000 นะครับ 25,000นะฮะ อ่า มีใครได้ให้มากกว่านี้ไหมครับ โดยประมาณ ไม่ได้ 20,000 อันนี้ขนาดแค่อุปกรณ์ติดตัวนะเนี่ย อ่ะติดตัว นี่ติดตัวเฉยเนี่ยมีอะไรไหมพี่ อย่าเห็นหมดแล้ว ต่อไว้ไหนนะ นิดนึงอันนี้ อันนี้อะไรครับพี่ ตุ้งติ้ง ตุ้งติ้ง ห้อยไว้เฉยเพราะว่ากันเหตุ ตุ้งติ้งเหรอพี่ มันก็จะสะบัด อ๋อ มันก็จะแบบป้องกันเวลาเราอยู่ในที่มืดได้เปิดไฟได้ด้วยนะ โอ้ ไอ้บิ๊กก็ใช้แต่บิ๊กเข้าเป็นซีดี ใช่เหรอ บิ๊กเข้าเป็นซีดี ตุ้งดิ้งซีดีเป็นซีดี นี้ถูกๆ99 บาท เฮ้ย แล้วก็หมดแล้วนะครับ ในตัวไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ต่อไป ลงไป พระเอกดีกว่า พระเอกดีกว่า เอก นี่เลย นี่เลยครับ นี่เลยเรามาดูตัวนี้อะไรครับ N-Max รถ N-Max ไม่ใช่ เลย นี่ ไม่ใช่เหรอ เติมลมยางนี่ อ๋อเติมลม จุก ยาง ล เหรอ มจุกลมพี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับจุกลม อันนี้ดีกว่า โอเค รถที่เราเห็นในคลิปประจำอะเนาะ ไล่จากข้างบนลงไปอย่างนี้เลย ข้างบนนี่เลยฮะ อันนั้นเดี๋ยวไว้ที่ อ๋อนี่ อันนี้วันที่หลังมา ไล่จากนี้ อันนี้เลยครับ อันนี้คืออะไรครับพี่เติ้ล อันนี้ก็คือไฟนะครับยี่ห้อ Power X Power X เป็นของอเมริกา อ่า คือรถคันนี้ถ้าเป็นระบบไฟและเสียงเนี่ยอเมริกาทั้งคันนะครับ จีนก็คือตัวเนี้ยเป็นยี่ห้อ Power X นะครับของอเมริกาสีแดงน้ำเงินเนาะเราคู่ไทยนะครับก็จะใช้สีแดงน้ำเงิน อ่า ราคามือหนึ่งช่วงนี้น่าจะอยู่ประมาณ 17,000 17,000 บาทนะครับ อืม ตัวต่อไป บอกเมียว่าเท่าไหร่พี่ 1,500 700 700นะฮะ หนักก็คืออีก 7ไปเสร็จแล้วต่อมา ไฟดวงล่างครับ ตัวนี้ก่อน นี่เลยดีกว่า ตัวใญ่ๆ ที่เห็นเนี่ยโอ้โห ชัดๆ เห็นไหมชัดๆเนี่ย วีแลน VLAN นะครับ รุ่น M6 ใช่ไหมM6 ก็ได้นะครับ คู่หนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ 12,000นะครับ อันนี้ก็ 12,000 สีแดงน้ำเงินเหมือนกันนะครับ อ๋อ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นไอออน Ion เหมือนกันไอออนวียี่ห้อวีแลนแล้วก็รุ่นไอออน อ๋อ นี่จะเป็นแดงน้ำเงินแบบเต็มดวงนะครับ คู่หนึ่งก็จะอยู่ประมาณ5,500 บาท ถึง 6,000 บาทนะครับตรงนี้แล้วก็ตัวต่อไปนี่ลำโพง ตัวนี้ก็เป็นวีแลนเหมือนกัน อ๋อ วีแลน 315P นะครับวีแลน 315P ความเขาบอกว่ามันเป็นลำโพง100 วัตต์เนาะความดังมันก็จะอยู่100 วัตต์แต่ว่าอันนี้เป็นวัตต์ของอเมริกานะวัตต์อเมริกากับวัตต์จีนก็จะต่างกันตัวต่อไปเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ Spotlight จะมี2 ข้าง อ๋อสปอร์ตไลท์ 2 ข้าง แล้วก็ข้างละ 2 ตัว รวมทั้งหมดเป็น 4 ตัวนะครับ เป็น 1 2 นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวที่ 4 นะครับไฟสปอตไลท์ก็เดี๋ยวจะมีความพิเศษนิดนึงไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ ก็คู่ละนะครับ 3,600 บาท อ่า 4 คู่2 คู่ก็ประมาณเท่าไหร่ 6,000 7,200 บาทนะครับ นี่แค่สปอร์ตไลท์นะเราไป7,000กับหมื่นแล้ว ตัวนี้ อ๋ รา อ คา ตัวนี้เท่าไหร่ครับ 5,000 ประมาณ 5,000นะ 5,000ถ้วน ครับอันนี้คือราคาที่บอกได้เป็นมือหนึ่งเลยนะครับในช่วงนี้นะ ราคาในช่วงนี้เอางี้ก่อน อ่ะตัว ต่อไปพี่ ตัวต่อไปเป็นข้างๆ อ่า นี่ไอเม็ดกลม เม็ดกลมๆเล็กๆ ๆ เล็กดวงแค่นี้นะน้องดวงแค่นี้ดวงแค่นี้นะครับ ยี่ห้อ VLAN Vertex นะครับ เวอร์เทค จะมี2 ข้างข้างนี้กับข้างโน้นนะครับไม่ต้องไปถามกับข้างนี้ครับ มันเหมือนกัน มันเหมือนกันก็แดงน้ำเงินเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทต่อ1คู่นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเสาก็ได้เสาเลดแท้นะครับอเมริกาเหมือนกันคู่หนึ่งต้นหนึ่งอยู่ประมาณ1,200 ถึง 1,400 บาทนะครับแล้วก็ทีนี้ไล่มาด้านหลังก่อนก็ได้ ตามมา เหมือนกันวีแลนเวอร์เทคนะครับเป็นเหมือนกับคู่หน้าแต่เราจะมีคู่หน้าก็จะเป็น2 ดวงคู่หลังก็จะเป็น2 ดวงนะครับคู่ละ 5,500 บาทถึง 6,000 บาทนะครับวนมาข้างหลังปุ๊บวนมาข้างหลังก็จะเจอไอออนอีก1 คู่นะครับไอออนแดงน้ำเงินเหมือนกัน 5,500 ถึง 6,000 บาทเหมือนกันประมาณนี้วนมาก็หมดแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะวน3 รอบได้เดี๋ยวเราก็ขึ้นแล้วข้างบน นี่เป็นคอนโทรลนะครับเราจะมีอุปกรณ์อยู่ประมาณ2-3 ชิ้นที่เราใช้กันนะครับก็คือเป็นตัวนี้ไมโครโฟนของกล่องเสียงยี่ห้อ VLAN SL100 นะครับตัวนี้แล้วก็เราก็ทำซองเพื่อกันน้ำเวลาเราลุยฝนลุยน้ำเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับใช้ได้แล้วเวลาเราพูดเราก็คือใช้พูดได้เลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเป็นหน้าแยกนะครับของไทยทำนะครับของไทยทำใช้กับ SL100 นะครับชุดนี้ก็จะอยู่ชุดหน้าแยกรวมกับกล่องเสียงนะครับราคาน่าจะอยู่ประมาณ 13,000 บาทนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นวิทยุนะครับของ Spender เป็นวิทยุโมบายนะครับของ Spender รุ่นจำไม่ได้แล้ว481อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ25 วัตต์มือหนึ่งอยู่ประมาณ 3,200 บาทนะครับรุ่นนี้ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวจะให้ดูแสงรอบๆสัก1 รอบก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปทำอินโทรกันครับเดี๋ยวเราไปดูแสงกันดีกว่าครับว่าคันนี้แสงจะเจ็บตาขนาดไหนมาข้างหน้าก่อนเมื่อกี้ที่เราบอกนิดนึงว่าไอตัวสปอตไลท์เราเนี่ยมันมีความพิเศษนิดนึงนะครับก็คือว่าผมไปเพิ่มกล่องVLAN Wig Wack เข้าไปเพื่อให้มันสามารถกระพริบได้มันจะมี2 โหมดแรกก็คือเป็นโหมดเปิดติดธรรมดาครับอันนี้คือเปิดค้างไว้เพื่อไว้ส่องสว่างนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็คือเป็นโหมดกระพริบปุ๊บVLAN Wig Wack ตัวนี้อยู่ประมาณ 3,000 บาทนะครับมือหนึ่งนะลืมอันนี้ไปข้างบนนี้วันนี้คือส่องสว่างบางคนชอบเรียกว่า UFO นะครับเราดัดแปลงไว้สำหรับการติดกับมอไซค์นะครับเผื่อเวลาแบบไปจอดที่เกิดเหตุที่มืดๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้ส่องสว่างตัวนี้นะครับในการฉายแสงนะครับแสงก็จะประมาณยังไม่ได้เตรียมครับนี่ครับนี่ความสว่างของมันนะครับดูความสว่างก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับความสว่างแต่ได้ดีเลยแหละใช้ได้ดีเลยแหละในเวลาที่เกิดเหตุมืดๆใช่ครับในซอยมืดๆนี่ตัวนี้ไปนี่จบทุกอย่างไม่เวลาเหมือนที่เกิดเหตุอย่างเงี้ยนะตัวนี้แบบมันแบบเฮ้ยมันโอเคเลยนะมันได้แบบมืดๆอย่างเงี้ยกว้างเยอะใช่แต่ว่าเราไม่ได้ใช้แบบว่าเป็นเหตุ emergency นะเป็นเหตุที่จะต้องอยู่นานๆหน่อยเราถึงจะติดตั้งเพราะว่ามันใช้เวลาในการติดตั้งค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะเหมือนกรณีแบบว่าเขาร้องขอสนับสนุนเป็นอุปกรณ์แสงสว่างก็เราก็ไปช่วยเขานะครับไฟไหม้หรืออะไรพวกนี้เคสนานๆเคสที่ต้องอยู่นานๆเท่าไหร่ราคา1,400 บาทประมาณนี้1,400-1,500ครับถูก 1,500 บาทมันอยู่ในช่วงทดลองแต่อนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นที่มันดีกว่านี้แปลว่ากดปุ๊บขึ้นไปเลยก็ได้ใครจะไปรู้ครับทั้งหมดก็เป็นรถของผมเองนะครับใช่ครับตอนนี้นี่ครับเก็บมานานก็ขอบคุณพี่เต้นมากที่รีวิวรถผมนะครับผมก็ซูซูกิผมก็ขายทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนี่แหละช่วงต่อจากนู้นไปขอบคุณมากต่อจากนี้ไปยังก็ระหว่างที่เรารอคอยเวลานี้มานานใช่ไหมครับผมก็ถูกต้องเดี๋ยวเรามาให้ดูไฟดีกว่าว่าไฟจะแสบดากขนาดไหนไปดูกันเลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับเพราะว่าถ้ารถข้างหลังรถข้างหน้าไม่หลบก็ไม่รู้ทำไงแล้วนะ